และนี่คือบทสรุปหลังจากท้าทายแดดลมที่เกาะหลีเป๊ะกับผลิตภัณฑ์อโรเวล่าชูตติ้งเจลหรืออโรเวล่าปิงทะเลผลิตภัณฑ์น้องใหม่ของโบทยาเฮิร์บค่ะก็เมื่อวานที่ไปดำน้ำมานะคะก็สนุกมากๆเลยแต่ว่าแดดแรงมากก็กลัวดำเหมือนกันแต่ว่าได้เจ้าโบทยาเฮิร์บตัวใหม่นะคะที่เป็นอโรเวล่าก็พอขึ้นจากน้ำมาก็รีบทาเลยค่ะเพราะว่าจะได้ฟื้นบำรุงผิวได้อย่างทันท่วงทีก็พอทานะคะก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยฟื้นบำรุงได้เร็วขึ้นแล้วก็ไม่แสบผิวค่ะสนใจหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศในราคาเพียง290 บาทเท่านั้นวันนี้ถึง30 พฤษภาคมศกนี้โทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Call Center โบทยาเฮิร์บ02 084 5112-3